สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของยี่ห้อทีฟาวนะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับลูกค้าแจ้งว่าไอน้ำไม่ออกนะครับเครื่องเปิดติดปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องเทสเครื่องดูก่อนครับไฟด้านหน้าเตาติดปกตินะครับเตาร้อนปกติเดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนครับ ตรงท้ายเครื่องนะครับตรงนี้ขึ้นรูปปุ่มโอเคนะครับตรงลูกเติมน้ำนะครับเป็นไฟสีแดงกระพริบนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มโอเคดูก่อนนะครับโดยปกติแล้วจะได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับกดอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับเบามากเลยนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยซ้ำเดี๋ยวรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับประมาณ2-3 ชั่วโมงหลังจากที่เครื่องเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราว่าเปิดจุกด้านข้างหม้อต้มนะครับใส่น้ำในแทงน้ำให้เรียบร้อยนะครับเหมือนที่เราลองเครื่องทุกอย่างเลยนะครับแล้วเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทสระบบปั๊มกันนะครับว่าระบบปั๊มทำงานหรือเปล่าตัวนี้เสียงวาล์วน้ำรีเซ็ตนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับแต่ไม่มีน้ำไหลออกมาข้างหม้อต้มตรงจุกตรงนี้เลยนะครับก็แสดงว่าปั๊มน้ำไม่สามารถปั๊มน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับไม่มีน้ำไหลออกมาเลยนะครับรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาแกะดูภายในตัวเครื่องนะครับสาเหตุที่ปั๊มน้ำไม่สามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาที่หม้อต้มได้นะครับเกิดจากตัวปั๊มเสียเองหรือในส่วนของตัวสายท่อน้ำที่มายังหม้อต้มตันนะครับหลังจากที่ผมเทสแล้วนะครับตัวนี้ปั๊มน้ำไม่สามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาที่หม้อต้มได้นะครับเดี๋ยวพาแกะดูภายในตัวเครื่องครับ
มีน็อตทั้งหมด6ตัวครับหลังจากที่เราถอดเข้ามาภายในตัวเครื่องเลยนะครับ เราก็จะมาดูระบบปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้คือระบบปั๊มน้ำนะครับ ที่ปั๊มน้ำจากแทงน้ำเข้ามาตามสายท่ออย่างนี้นะครับ เข้ามาที่หม้อต้มนะครับ เราจะแยกกันก่อนนะครับว่า ตัวปั๊มน้ำตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับ หรือในส่วนของตัวสายที่เข้าหม้อต้มตรงนี้ตันอุดตันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพาถอดสายตรงนี้ออกนะครับออกจากตัวหม้อต้มก่อนเราก็จะใช้ในส่วนของตัวไขควงแบนนะครับ ตัวเล็กแย่เข้าไประหว่างตัวแคมล็อกสายนะครับจากนั้นใส่ครีมจิ้งจกนะครับ สอดเข้าไปในรูนะครับตัวนี้ก็จะเอาแคมล็อกสายออกไปนะครับตัวนี้ก็จะถอดท่อยางของปั๊มน้ำออกไปนะครับจากนั้นเราก็จะมาดูในส่วนของตัวรูน้ำที่เข้าไปที่หม้อต้มนะครับ ตัวนี้ตันหรือเปล่านะครับลองใส่ไขควงแย่ดูนะครับ ตัวนี้ไม่ตันนะครับ ก็แสดงว่าตรงข้อต่อตรงรูนี้มีปัญหานะครับ ก็ให้เราไปตรวจสอบในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับ ผมก็จะพาถอดตัวปั๊มน้ำนะครับออกจากวงจรก่อนนะครับถอดสายไฟที่ต่อมาเลี้ยงก่อนเพื่อตัดปัญหาไปนะครับ ตรงรูที่ผมวงกลมไว้นะครับ2 รูนะครับ ตรงนี้ เราจะใช้ในส่วนของตัวท่อยางหรือสายปากเป่านะครับว่าตัวนี้มันตันหรือเปล่านะครับถ้าไม่ตันก็ตรวจสอบในส่วนของตัวแทงน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าแทงน้ำไม่เสียก็น่าจะเป็นที่ชุดปรับน้ำมีปัญหานะครับ สามารถใช้ปากเป่าได้นะครับ ผมจะใส่ท่อยางลองเป่าดูนะครับ ตัวนี้ทะลุนะครับ แสดงว่าท่อตรงนี้ไม่ตันนะครับ เราก็จะมาเทสตัวแทงน้ำกันนะครับ2 รูนะครับ ตามที่ผมวงกลมไว้รูนี้กับรูนี้นะครับ ตรงนี้เริ่มเข้าสนิมนะครับ แสดงว่าตัวนี้ไอ้น้ำออกเองด้วยนะครับใส่ในส่วนตัวไขควงนะครับแย่ดูเติมน้ำในแทงน้ำก่อนนะครับ จะต้องมีน้ำไหลออกมานะครับ ตรงนี้ก็แย่ดูน้ำไหลออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่าตัวแทงน้ำปกตินะครับ ก็ให้เรามาเทสในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับ ผมจะพามาเทสตัวปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำที่เราถอดออกมาจากวงจรนะครับ
ก็คือปั๊มตัวนี้นะครับมันก็จะเตรียมท่อยางไว้นะครับแล้วก็เตรียมในส่วนของตัวปลั๊กไฟนะครับ หัวปลั๊กไฟเปลือยนะครับก่อนอื่นก็ต้องถอดฝั่งนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ท่อยางไปก่อนนะครับก็จะถอดสายไฟที่มาเลี้ยงนะครับตัวนี้ก็จะใส่ในส่วนของตัวสายไฟนะครับที่เราเตรียมไว้แล้วก็จะมีน้ำนะครับใส่ในถาดนะครับตัวนี้น่าจะจุ่มยากเลยนะครับเดี๋ยวถอดออกเอาอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าครับจะได้จุ่มลงน้ำง่ายๆนะครับตัวนี้คือถอดออกมาเทสข้างนอกนะครับส่วนตัวหัวปลั๊กนะครับตัวนี้ผมก็จะเสียบเข้าที่ปลั๊กไฟ AC ไฟบ้านเนี่ยนะครับ220 โวลต์เลยได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับเดี๋ยวผมเอาอีกฝั่งหนึ่งจุ่มลงไปนะครับเห็นไหมครับน้ำไม่ออกมาฝั่งนี้เลยนะครับก็แสดงว่าปั๊มน้ำไม่สามารถดูดน้ำได้นะครับไม่มีน้ำออกมาฝั่งนี้เลยเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับจากนั้นผมก็จะพาแยกนะครับว่าในส่วนของตัวข้อต่อนี้หรือตัวปั๊มน้ำมีปัญหานะครับเดี๋ยวถอดชุดสายก่อนครับเดี๋ยวตัวนี้หมุนออกเลยนะครับตัวนี้ก็ถอดออกได้แล้วนะครับตัวข้อต่อก็จะเหลือปั๊มเพียวๆอย่างนี้นะครับหลังจากที่ผมถอดในส่วนของตัวข้อต่อวาล์วน้ำออกเลยนะครับข้อต่อวาล์ว3 ทางนะครับตัวนี้ผมจะเทสเฉพาะในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับก็คือปั๊มน้ำที่ผมถอดออกมาสายตัวนี้ผมก็จะจุ่มลงในน้ำเลยนะครับตัวนี้ผมก็จะใส่ในส่วนของตัวกล่องรองไว้ก่อนถ้าผมเสียบปลั๊กไฟ220 โวลต์นะครับถ้าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำมาฝั่งนี้ได้นะครับก็แสดงว่าตัวปั๊มน้ำนี้ปกตินะครับก็เสียในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูครับตัวนี้มีน้ำไหลออกมานะครับก็แสดงว่า
ตัวปั๊มน้ำนะครับ สามารถสูบน้ำได้นะครับ ปั๊มน้ำน่าจะไม่เสียนะครับ น่าจะเสียในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับ ก็คือวาล์วตัวนี้นะครับวาล์วที่เป็นข้อต่อนะครับน่าจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่วาล์วตัวนี้เปลี่ยนนะครับวาล์ว3 ทางนะตัวนี้ผมจะเปลี่ยนพร้อมชุดของตัวปั๊มน้ำนะครับ ที่มาพร้อมกับตัววาล์วนะครับ ถ้าท่านใดเทสได้แล้ว ตัวปั๊มน้ำไม่เสียอยากจะหาในส่วนของตัววาล์วน้ำตัวนี้นะครับ ตัวสีดำๆนี้มาเปลี่ยนก็สามารถหามาเปลี่ยนได้นะครับ หลังจากที่ผมเทสระบบปั๊มน้ำไปนะครับ ตัวนี้ระบบปั๊มน้ำมีปัญหานะครับ ก็คือข้อต่อวาล์วมีปัญหานะครับ ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนออกยกปั๊มเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ก็นานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของตัววาล์วข้อต่อนะครับ ไม่รู้จะใช้ได้นานหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็จะใส่ปั๊มตัวใหม่นะครับตอนนี้เรายังสายตัวแคมล็อกสายตัวเดิมนะครับ ที่เราถอดไว้ใส่ตัวครีมหนีบนะครับหนีบตัวแคมล็อกสายให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นจัดสายปั๊มให้เรียบร้อยนะครับดันเข้าสุดนะครับใส่ในส่วนของตัวสายไฟที่ต่อมาเลี้ยงปั๊มน้ำครับหลังจากที่เราเปลี่ยนปั๊มน้ำเข้าวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เราก็จะประกอบฝาเครื่องก็จะยึดน็อตอีกนะครับ6 ตัวหลังจากที่เราประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองระบบปั๊มน้ำอีกรอบหนึ่งครับ เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เปิดตัวเครื่องตอนนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับตัวนี้ปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำได้เลยนะครับถ้ามีน้ำไหลออกตรงจุกปิดหม้อต้มนะครับถ้าเราเทสได้อย่างนี้ก็แสดงว่าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำจากแทงน้ำได้เลยนะครับเดี๋ยวพาเทสเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับผมจะเสริมให้อีกนิดหน่อยนะครับในกรณีที่เราไม่มีปั๊มน้ำพร้อมที่จะเปลี่ยนนะครับ
เราจะเทสระบบอื่นได้ยังไงนะครับ ก็ให้เราเปิดจุกปิดหม้อต้มตรงนี้นะครับ แล้วก็นำน้ำเปล่านะครับ ประมาณ1 แก้วนะครับ เทเข้าไปที่ตัวหม้อต้มนะครับ แล้วก็ปิดจุกนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใช้งานปกตินะครับ ถ้าเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติก็แสดงว่าในส่วนของตัวปั๊มน้ำเสียอย่างเดียวนะครับกรณีที่เราไม่มีปั๊มพร้อมที่จะเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เทสระบบปั๊มเรียบร้อยแล้ว สามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาที่หม้อต้มได้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาเทสเครื่องดูอีกรอบหนึ่งนะครับเปิดตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนนะครับ ไฟหน้าเตาหยุดกระพริบก่อนตอนนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำสูบน้ำไหมนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดปุ่มจ่ายน้ำดูสรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อทีฟาวนะครับอาการไอน้ำไม่ออกได้ยินเสียงปั๊มน้ำเบานะครับตัวนี้มีอะไรเสีย1 ชิ้นนะครับก็คือชุดปั๊มน้ำเสียนะครับชุดปั๊มน้ำและข้อต่อวาล์วเสียนะครับตัวนี้เปลี่ยนทั้งข้อต่อวาล์วแล้วก็ตัวปั๊มน้ำใหม่นะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม